คนงานเฝ้าสวนนะคะเร่งวิ่งเข้าเพิงพักหลบฝนปรากฏว่ามีลมกระโชกแรงค่ะทำให้ต้นไม้เนี่ยหักโค่นลงมาทับเพิงพักมีคนงานเสียชีวิตไป1 คนด้วยกันนะคะเหตุการณ์นี้ทางอาสากู้ภัยต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดต้นไม้ใหญ่สูง15 เมตรที่โค่นลงมาทับเพิงพักพังราบไปหน้ากลองและยังไปพาดทับคอของนายบัวลาอายุ51 ปีจนเสียชีวิตบริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 3 ซอย 18 แขวงศาลาธรรมสพเขตทวีวัฒนากรุงเทพตำรวจสน.ธรรมศาลาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นสวนเตรียมไว้ปลูกพืชเนื้อที่5 ไร่พื้นที่ตรงกลางสวนนั้นนายบัวลาคนงานที่เฝ้าสวนได้สร้างเพิงพักเอาไว้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานเกิดพายุฝนกระหน่ำผู้เสียชีวิตก็วิ่งเข้าไปหลบฝนก่อนที่ลมแรงจะพัดต้นไม้หักโค่นลงมาทับเพิงพักและทับนายบัวลาเสียชีวิตจนเกิดเหตุเป็นเหตุสลดดังกล่าวนะคะ